ครับสำหรับในส่วนของการใช้งานเว็บเบราว์เซอร์นะครับเราอาจจะคุ้นเคยกับตัวแอป Safari นะครับนะครับแต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้ Google Chrome ได้นะครับสำหรับการใช้งาน Google Chrome นะครับให้เราทำการดาวน์โหลดนะครับโดยให้เราเข้าไปเลือกนะครับเข้าจากเว็บเบราว์เซอร์ของ Safari ก็ได้นะครับที่มี default อยู่ในตัว MacBook นะครับให้เราพิมพ์คำว่า Google Chrome นะครับนะครับ Google Chrome นะครับจะเข้าสู่หน้าหลักของ Google Chrome นะครับจากนั้นให้เราเลือกดาวน์โหลดนะครับนะครับเห็นได้ว่ามีสำหรับ Mac OS นะครับเสียบจุดสวิตช์ขึ้นไปนะครับที่สามารถใช้งานได้นะครับออกแบบมาเพื่อ Mac OS นะครับก็แตะเลือกดาวน์โหลดนะครับก็มีให้เลือกอีก2ตัวเลือกนะครับก็คือชิปเซต Intel นะครับที่เป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็ชิปApple นะครับที่เป็น M1 นะครับรุ่นใหม่นะครับให้เราเลือกในส่วนของ Mac ที่ใช้10 Apple นะครับเนื่องจากตัวที่เราใช้เป็น Mac Pro M1 นะครับนะครับก็เลือกชิป Apple นะครับจากนั้นก็ยอมรับอนุญาตนะครับก็จะดาวน์โหลดนะครับเปอร์เซ็นต์การดาวน์โหลดก็ดูได้จากแถบด้านบนของตัวเบราว์เซอร์นะครับดาวน์โหลดแล้วนะครับนะครับ Google Chrome.dmg นะครับตัวนี้ติดตั้งใน MacBook Pro M1 ได้นะครับนะครับก็กำลังเปิดนะครับกำลังยืนยันการเปิดนะครับก็จะเวลาไม่นานนะครับจากนั้นให้เราลากตามขั้นตอนนะครับลาก Google Chrome เข้ามาอยู่ในส่วนของโฟลเดอร์ตามลูกศรนะครับลากลงมาแล้วนะครับก็กำลังคัดลอก Chrome ไปยังแอปพลิเคชันนะครับซึ่งก็ไม่ยากนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ Google Chrome Browser นะครับนะครับตัวเราเซอร์ของ Chrome ก็สามารถเปิดใช้งานได้แล้วนะครับนะครับใช้ Google Chrome เป็นเบราว์เซอร์ default นะครับสำหรับคนที่สะดวกใช้ Google Chrome นะครับเรียบร้อยนะครับนะครับสามารถชิงตัวบัญชี Google Gmail ของเราได้นะครับเท่านี้เราก็ใช้งาน Google Chrome ได้แล้วนะครับสะดวกนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยตัวเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะครับนะครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับก็ลบออกได้แล้วนะครับลากลงถังขยะได้เลยนะครับ
นะครับเพราะว่าเราทำการติดตั้งในส่วนของตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้นะครับขอบคุณครับ